เกือบท่วมแท็กเลยครับน้ำนี่ขนาดน้ำเราก็ขุดนะฮะมาสมทบกันตรงนี้แหละครับรอเติมน้ำมัน1 คัน 2 คัน 3 คันนี่คือรถคุณนะครับไม่ใช่รุ่นสะเทินน้ำสะเทินบกแต่ว่าน้ำนี่ท่วมทุ่งเลยโอ้ยอมรับหัวจิตหัวใจของเสียโสครับสู้ไม่มีถอยจริงๆสวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่องกนิกาทรัคกับผมครับทินทมนิตเอาละสิครับงานนี้เจอกันจนได้ฮะหนุ่มใหญ่จากฝั่งของสวีเดนครับแล้วก็น้องใหม่ครับจากแผ่นดินใหญ่ในค่ายซานี่งานโยนดีท่านผู้ชมให้ซานี่ครับเป็นตัวเปิดส่วนวอลโว่นี่เป็นตัวโยนฮะเครื่อง6สูบกับ4สูบปะทะกันละวอลโว่นี่ใช้เป็น6สูบวอลโว่ครับเครื่องไดเรก153แรงม้าส่วนตัวซานี่ครับ4สูบคอมมอนเร็ว158แรงม้าครับซานี่นี่ใช้ปั๊ม K7V นะครับในรุ่นนี้215 Super ACE ส่วนวอลโว่ครับ EC 210B ตัวนี้ใช้เป็นปั๊ม K3V ฮะมาดูครับมาดูสวดทรงมาดูท่าทางเขาลักษณะการทำงานแหมไม่ได้แพ้กันเหมือนกันละครับถึงแม้อายุอานามตัวรถค่อนข้างที่เยอะกว่าครับเขาบอกว่าเยอะแต่ว่าเก่านะ ส่วนซานี่ครับด้วยความสดใหม่ครับผู้ชมบุ้งกีซานี่ใหญ่กว่าฮะในทีมของเสียโสครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วฟ้าฝนจะพังพรูลงมาแต่ว่าพวกเราก็ยังทำงานอยู่